ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้ก็พาน้องหมามาออกสื่ออีกแล้ว นี่ตัวนี้คือนางสาวลิซ่าค่ะ ชื่อน้องลิซ่าค่ะ เป็นตัวเมีย ตัวนี้นิสัยดีนะคะ นางชอบให้เกาคาง เกาคางตลอดเลย นางชอบมาก คือแบบอยู่ว่างๆก็ต้องให้เกาคางอะไรแบบนี้นางก็จะอยู่กับเราตลอดอะไรกันตลอด สังเกตไหมดูไหมว่านางเอาคางยื่นมาอันนั้นก็คือแปลว่าเขาคงชอบมาก คือแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็พากันมาเดินในหมู่บ้าน เราก็ต้องใส่แมสกันเนาะตอนนี้คนอื่นเขาอาจจะไม่ใส่กันนะแต่ที่บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะเน้นให้ใส่แมสตลอด ไปไม่ว่าในหมู่บ้านก็ใส่แหละใส่ตลอดนะนี่ก็พา2 ตัวใส่รถเข็นเดิน ในหมู่บ้านนี้มันก็มีเห็บเนาะว่ามันมีหมาเยอะนะมันมีหมาเยอะมากในหมู่บ้านเนี้ยเราก็เลยต้องเวลาพาน้องออกนอกบ้านก็เราก็ต้องใส่รถเข็นอย่างเงี้ยถ้ามาคนเดียวก็ต้องใส่รถเข็นอย่างเงี้ยคือ2 ตัวก็จะชอบเห่านะเห่าแต่ถ้ามากับเรานี่เราก็จะไม่ค่อยให้เห่านะไม่ให้เห่าที่บ้านเลี้ยง2 ตัวนะอันนี้ก็คือหมาเจ้านายเราแหละนี่นะตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้นี่น่าจะเป็นยอร์กเชียร์ผสมชิวาว่านะตัวผู้นี่ก็เอาแต่ใจหน่อยนึงก็คือแบบจะเล่นสังเกตไหมว่าในตะกร้าในรถเข็นนั้นมันจะมีเป็ดมันก็จะดังแอบเนี่ยนางก็จะชอบมากเล่นทั้งวันนี่ก็คือโรเบิร์ตค่ะนี่ตัวผู้ค่ะโรเบิร์ตชอบมากติดเป็ดไปไหนก็ต้องออกไปด้วยคือจะกินจะนอนจะนั่งจะอะไรยังไงก็คือต้องมีเป็ดนั่นแหละมีเป็ดตลอดเวลานางเป็นหมาที่แบบบ้าพลังสุดๆนางก็จะให้โยนเป็ดทั้งวันน่ะโยนมันเล่นจริงๆนะถ้าไม่เล่นกับมันก็นางก็จะเอาเป็ดนั่นน่ะไปยัดซ้ายยัดขวาคือแบบพอไปยัดใต้โต๊ะใต้อะไรที่มันแคบๆมันเอาไม่ได้อะนางก็จะโวยวายก็คือจะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบนี้ทุกรอบไม่ค่อยได้พา2 นางออกมาหรอก เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยว่างอะนะปกติก็คุณอีกคนนึงเขาจะออกพาออกมาเดินเล่นนะนี่ก็ทรงตัวคือแบบไม่ได้เห่า